จะรีบไปไหนเหรอ อะไรอยู่ข้างหลัง ก่อเรื่องอีกแล้วเหรอลูก คุณพ่อคุณแม่ ผมไม่กล้าแล้วล่ะครับ เอาออกมา พี่ใหญ่ให้ผมมาเอาพาสปอร์ตเขาว่าจะไปเที่ยว อีฝันเหรอ แกมีข่าวของอีฝันแต่ไม่บอกพ่อแม่รู้ไหมแม่แกก็เป็นห่วง คุณ แค่ พ่อ ไหน ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน พาแม่ไปหาอีฝัน ผม หน่อย พา เดี๋ย ไป วเข้า ครับ เรือลำนั้น อีฝัน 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 ลูกเป็นอะไรกันแน่ พี่ใหญ่เป็นอะไรหรือเปล่า อีฝันออกมาเร็วลูก อี อี ฝัน ฝัน อีฝัน ออกมาสิ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ อีฝัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพ่อจะจัดการให้ลูกเอง พี่ใหญ่เป็นอะไรหรือเปล่า อีฝัน ออกมาสิ ทีรัก แม่ คุณบ้าเลือดซัง คุณแม่เป็นไรไหมครับ คุณแม่ อีฝัน ลูกยอมเจอหน้าพ่อแม่แล้ว แม่เป็นห่วงลูกมากเลย แกหายไปตั้งหลายวัน เราอยู่บนเรือไม่บอกใคร คนที่บ้านเป็นห่วงแกแค่ไหน คุณพ่อครับ ผมมีเรื่องคิดไม่ตก ผมคิดว่าผมไม่ใช่คนของตระกูลจั๋ว เด็กโง่ทำไมถึงคิดแบบนี้ ลูกคิดแบบนี้ แม่จะเสียใจนะรู้หรือเปล่า อีฝันอย่าคิดฟุ้งซ่านนี่มันยุคไหนแล้ว ฉันถูกทิ้งตั้งแต่ยังเป็นทารกไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่แท้ๆสักครั้ง คนสมัยนี้พอคลอดลูกแล้วโยนใส่ถังขยะมีมาแล้ว สายเลือดบ่งบอกอะไรไม่ได้ นั่นน่ะสิพี่ใหญ่ ฉันเห็นพี่เป็นพี่ชายแท้ๆเลยนะ ผมชอบมากครับ ว้าว ว้าว โอ้ใหญ่จังเลยเฮ้ยตา สบายไหม เฮ้ย ฮะ สบายครับเฮ้ยตา ต่อไปนี้ ที่นี่คือบ้านของนายนะมาเร็วๆอ่ะมา เป็นไง กิย บ้าง กิย มา กินยา ดื่มน้ำก่อน มาจ้ะดื่มน้ำหน่อย มา เดี๋ยวก็หายแล้วนะโถ กินยาด้วยนะ ตัวยังร้อนมากเลย ใช่ ค่ะ กินเลยกินเลยกินเลย กินยาแล้วจะได้หาย กินเลยนะ มา เดี๋ยวเข้า เร็วเร็ว เด็กดี เร็วจะได้ ดื่ม หายนะ ก่อน เด็กดีเด็กดี อีฝันเด็กดี จะหนีไปไหนฮะ มานี่ มานี่ เฮ้ยโถ มานี่ไม่ต้องเข้าข้างเลยกินตรงนี้ ครูโทรมาบอกว่าลูกเกเรพ่อสอนหรือยังไง เกเรเหรอเกเรมากทีนี้จำหรือยังจำหรือยังฮะ 3 2 1ไป ว้าว รถคันนี้วิ่งเร็วจัง ฉันให้ยืม อ๋อขอบคุณนะ ฮะ โอ้ว้าว สวยจังเลย บ้านเราอยู่ด้วยกันมา 20 กว่าปีแล้ว 20 กว่าปีเป็นเรื่องจริงนะ เราเป็นครอบครัวกัน มันเป็นความจริง ขอโทษครับคุณแม่ ผมสัญญาว่าจะไม่หนีไปเงียบๆอีกแล้วเมื่อกี้คุณแม่ตกทะเลเราไปหาหมอกันดีกว่านะครับ ที่สำคัญคือคนในครอบครัวนี่อยู่ด้วยกัน ผมรู้ สัญญากับแม่นะ อย่าทิ้งแม่ไปแบบนี้อี ผม ก สัญญา รู้ไหม ครับ ICAC ทุกคนฟังนะ ตอนนี้ทิ้งคดีอื่นไปก่อน เราจะตั้งใจตรวจสอบ คดีจั๋วถิงกวงติดสินบนข้าราชการ หลังจากที่พิเศษตรวจสอบแล้ว เราสงสัยว่าจั๋วถิงกวงมีการติดสินบน นักธุรกิจ นักการเมือง นักกฎหมาย ตำรวจ แถมยังรวมถึง ICAC เป็นบุคคลสำคัญของ5 วงการ พวกเขาแลกเปลี่ยนข้อมูลและผลกำไรกันมายาวนาน คนเหล่านี้รวมถึงนักธุรกิจ นายธนาคารว่านจีรองประธานผู้จัดการใหญ่ลินดาลี วงการกฎหมายทนายใหญ่หงไปเหนียน
ผู้บัญชาการปี้หยงเจียน รองผอจัดสรรที่ดิน เขียนจื้อเวยรวมถึงคนที่โดนยิงหมดสติ ผู้กำกับต่อต้านคอร์รัปชันของ ICAC หลีจิ้งเทียน ผู้กำกับหลีเหรอ เนื่องจากฐานะของเสี่ยวซานค่อนข้างอ่อนไหวทำให้ร่วมปฏิบัติการไม่ได้ ผมให้เขาลาพักร้อน อยากให้เขาดูแลผู้กำกับหลีให้ดีๆ งานตรวจสอบครั้งนี้จะแบ่งเป็น 4 ทีมเล็ก ปฏิบัติพร้อมกันแอนของเธอนักการเมือง รับทราบ อลุนอาชงวงการกฎหมายธุรกิจ รับทราบ อาลี่ตำรวจให้นายจัดการ รับทราบ ต้าหวงเสี่ยวหวง จับตาดูผู้กำกับหลี ต้องได้หลักฐานมาเร็วที่สุด จับกลุ่มคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการคอร์รัปชัน รับ รับ ท ท รา รา บ บ ทราบ ห้องทำงานผู้อำนวย เชิญ การ ครับ สำนักงานจัดสรรที่ดิน ผอเรามาจาก ICAC ขอตรวจสอบโครงการที่อนุมัติโดยเจียนจื้อเหวยค่ะ เราอยากได้ข้อมูลของ ธนาคาร รองประธาน ว่านจี ผู้จัดการใหญ่ลินดาลี กับเอกสารบัญชีของคนพวกนี้ สำนักงานตำรวจฮ่องกง ฝ่ายปราบปรามและรัก ผู้ ษา จัดการ ความ เฉิ มั่ ง นคง คนของ ICAC มาค่ะ ไม่ทราบว่าผู้บัญชาการปี้หยงเจียนเริ่มทำงานตั้งแต่ปีไหน ห้องเก็บเอกสาร ผู้กำกับต่อต้านคอร์รัปชันหลีเจิ้งเทียน หัวหน้าจาง เริ่มเก็บหลักฐานได้ รับทราบ รับทราบ คุณหมอ แม่ผมเป็นไงบ้างครับ ค่าวัดตับของคุณนายจั๋วสูงขึ้นมากเลย ยาที่กินอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แล้ว แต่ไม่ต้องผ่าตัดไหม หมอไม่แนะนำให้เปลี่ยนตับนะครับ เพราะว่าร่างกายผู้ป่วยรับไม่ไหว อเมริกามียาตัวใหม่อยู่ในช่วงทดลอง คุณจะส่งไปทดลองที่อเมริกาไหม ไม่ต้องคิดหรอก คุณหมอจัดการให้เลย เงินไม่ใช่ปัญหา ครับ ผมจะติดต่อทางอเมริกาเลย ขอบคุณมากครับ เลือดเซิง ขึ้นห้องไปก่อนไป คุณพ่อพี่ใหญ่ฝันดี ฝันดี ขอโทษครับคุณพ่อ ปล่อยให้คุณแม่ตามหาผมจนโรคเก่ากำเริบ สำหรับแม่แกแล้ว แกสำคัญที่สุด แต่ฉันไม่รู้ว่าแกคิดยังไง คุณพ่อครับ ผมมีเรื่องอยากจะถาม คุณพ่อรู้หรือเปล่าว่า ผมเป็นผู้เสียหายเหตุการณ์ตึกที่ซีหวนถล่ม ฉันรู้ และตอนที่คุณพ่อรับเลี้ยงผม ตอนนั้นรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าฉันรู้ตั้งแต่ตอนนั้น แกคิดว่าฉันจะรับเลี้ยงแกไหม จะให้แกอยู่ใกล้ตัวใช่ไหม ปีที่แกอายุ 20 ฉันกับแม่แกเพิ่งรู้ฐานะของแก ที่แกตกใจอยู่ ฉันก็เคยตกใจมาแล้ว แกคิดว่าฉันไม่เข้าใจเหรอ ฉันเคยคิดนะ ถ้ายังให้แกอยู่ตระกูลจั๋วต่อ จะมีอันตรายไหม เด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าฉัน
ได้วางแผนอะไรไว้หรือเปล่า หรือว่าเขา จะแก้แค้นฉันหรือเปล่า ให้ฉันใช้หนี้ไหม ฉันรู้ว่าแกเป็นระเบิดเวลา ระเบิดให้ฉันตาย ระเบิดให้บ้านเราพัง คุณพ่อคิดว่าผมเป็นระเบิดเวลา แล้วอยากจะให้ผมอยู่ด้วยทำไมครับ เพราะแกเป็นลูกชายฉัน ฉันเห็นแกตั้งแต่เด็ก เห็นแกพัฒนา แกฮุบซื้อบริษัทให้ฉันเจ้าแล้วเจ้าเล่า ความฉลาดของแกบางครั้งฉันก็ยังอดนับถือไม่ได้ ดังนั้นถ้าหากแกจะเล่นงานฉัน ฉันก็รู้ว่าแกมีความสามารถทำได้ แต่พอฉันเห็นแกประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น ฉันเพิ่งรู้ตัว ฉันรู้สึกเพียงอย่างเดียว ฉันภาคภูมิใจ จัวถิงกวงมีลูกชายที่โดดเด่นขนาดนี้ ฉันภาคภูมิใจมาก คุณพ่อไม่กลัวเลยจริงๆเหรอก ลัว ฉันกลัวมากเลย แต่ฉันไว้ใจแก เราอยู่ด้วยกันตั้งหลายปี มันเป็นเรื่องจริง อีฟัน นี่มันฉันเรียกแกว่าลูก ฉันจะไม่ไล่แกไปไหน ฉันรู้สักวันหนึ่งแกต้องรู้ความจริงจนได้ ถ้าแกเลือกที่จะอยู่ต่อ พ่อจะดีใจมาก แต่ถ้าแกรับไม่ได้ คิดว่าอยู่แล้วจะไม่มีความสุข แกก็ไปซะ พ่อเข้าใจดี ตอนที่ผมรู้เรื่องนี้เข้า ผมคิดย้อนหลายเรื่อง ตอนเด็กๆพ่อผมติดพนัน พอเสียเงิน ก็เอาผมไปเที่ยวระบายต่อยตีผม แม่ผมกลัวมากได้แต่ยืนอยู่ข้างๆ ปล่อยให้พ่อเคี่ยนตีผมระบายอารมณ์ ตอนนั้น ผมไม่รู้สึกถึงคำว่าครอบครัว ไม่รู้จักคำว่าความอบอุ่น คุณพ่อกับคุณแม่ทำให้ผมรู้จักคำว่าบ้าน รู้จักคำว่าครอบครัวอบอุ่น ผมรู้สึกดีใจที่มีครอบครัวที่แสนสุข ขอบคุณมากครับคุณพ่อ คุณพ่อเชื่อใจผมนะ ผมจะไม่ทำให้คุณพ่อต้องผิดหวัง ผมจะกตัญญูต่อคุณพ่อ คุณพ่อครับ เพราะผมรู้ว่าผมแซ่จูครับ เจียฉิง ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย เจอกันที่ท่าเรือ อีฝัน ในที่สุดนายก็ติดต่อมา ฉันคิดถึงนายมาก เจียฉิง เราเลิกกันเถอะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า เกิดขึ้นนานแล้ว มันฝังอยู่ในใจฉัน ฝังอยู่ในใจโจอีฝัน ช่วงเวลานี้ นายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายกับฉัน ฉันขอเหตุผลหน่อยได้ไหม รู้ไหม ฉันก็รู้สึกไม่ดี
เพราะเมื่อก่อนนี้นายไม่ได้ทำแบบนี้กับฉัน เมื่อก่อนเราอยู่กันง่ายๆ ดูดีวดีกินข้าวดูหนังก็มีความสุขแล้ว เป็นเพราะเราคบกันแล้วนายถึงได้รู้ว่านายไม่ได้ชอบฉันเหรอ ไม่ใช่ ฉันชอบเธอตั้งนานแล้ว แต่การปรากฏตัวของคนคนนั้นทำให้ความสัมพันธ์ของเราเปลี่ยนไป ใคร ถูมิน เกี่ยวอะไรกับพี่จือซิน ถูมินต้องการเล่นงานพ่อฉัน เขาจะยึดฐานะของพ่อฉันในฮ่องกง เขาจะถล่มทิ้งหุย จะทำให้ตระกูลจั๋วพัง นายเข้าใจอะไรพี่จือซินผิดหรือเปล่า โอเค งั้นเธอวิเคราะห์ให้ฟังหน่อย ทำไมเจ้าเฉียงถึงประมูลถนนเลขที่ 10 ได้ เมื่อก่อนทิ้งหุยประมูลได้ทุกครั้ง แต่ทำไมครั้งนี้ถูมินถึงได้ไปแถมยังบังเอิญตรงที่ราคาประมูลสูงกว่าทิ้งหุยแค่นิดเดียว เธอว่าเขาเล่นสกปรกไหม อีกอย่างหนึง ก่อนประมูล1 คืน เขานัดฉันออกมา บอกว่ามีปาร์ตี้ แต่จริงๆส่งคนอ่านดูเอกสารของทิ้งหุย ดูราคาที่เราเขียนไว้ว่าเท่าไหรประเด็นคือเธอเป็นผู้ช่วยของเขา ฉันจะเป็นต้องสงสัยว่าเขาหลอกใช้เธอ ให้เธอใกล้ชิดฉันเพื่อสืบคนในบ้าน ไม่ใช่ พี่จือซินไม่ใช่คนแบบนี้ เธอรู้หรือว่าเขาทำอะไรที่ฟิลิปปินส์เคยเกิดอะไรขึ้น มีเรื่องราวอะไรบ้าง ถูมินที่เรารู้จักอยู่ไม่ใช่จือซินที่เราเคยรู้จัก เขาไม่สนใจแม้แต่ครอบครัว เขาสนใจแต่เงิน ในสายตาฉันเขาเป็นคนหน้าเงินทำทุกวิถีทางเพื่อเงิน อีกอย่างฉันสงสัยความเป็นจริงของโปรเจกต์ X โปรเจกต์นั้นฉันก็มีส่วนร่วม ฉันสงสัยว่าเขาต้องการเล่นงานพ่อฉันจนวันหนึ่งฉันจะกลายเป็นผู้เสียสละด้วย ถ้าเธอไม่เชื่อลองกลับไปดูโปรเจกต์ X ว่ามีปัญหาหรือเปล่า มีแผนชั่วหรือเปล่า เธอจะเข้าใจเอง โปรเจกต์ X จำตรงนี้ไว้ อย่าให้พลาดแม้แต่เสี้ยวเดียว ขอโทษด้วย เอาตรงพวกคุณรอก่อนนะ สืบได้อะไรบ้าง หงไปเหนียน ปี้หยงเจียน ลินดาลี ฟู่เทียนเย่ากับจัวถิงกวง 5 คนนี้เป็นผู้มีชื่อเสียงในสังคม ก่อนที่จะประสบความสำเร็จรู้จักกันอยู่แล้ว ฉันเคยอ่านบทสัมภาษณ์ ฉันพบว่าหงไปเหนียนกับลินดาลี มีลูกสาวทั้งคู่ แล้วก็เรียนปริญญาโทอยู่ที่อังกฤษด้วยค่ะ ค่าเทอมของมหาวิทยาลัยแพงมาก บวกกับค่าหอพัก แถมยังเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน ราคาอยู่ที่ 7 หลัก เรายังสืบด้วยว่าลูกสาว2 คนนี้ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิของถิงกวงค่ะทำได้ดีมาก รีบเตรียมเอกสารให้พร้อม แล้วก็ทำเหมือนเมื่อก่อน ส่งไปที่ ICAC ไม่หลงชื่อ บอสครับกล้องวงจรปิดถ่ายได้เมื่อเช้าครับ ถ้ากับเสี่ยวหัวเป็นคนหามาเอง ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์หน่อยนะ คุณจาง ว่าไง เมื่อเช้ามีพัสดุไม่ลงชื่อ ที่แท้ตัวถิงกวง ฟู่เทียนเย่า ปี้หยงเจียน ลินดาลี หลี่ซิ่วเจีย กับหงไปเหนียน เคยเป็นเด็กกำพร้า รู้จักกันตั้งแต่เด็ก โจทิ้งกวงไม่ต่างอะไรกับลูกพี่ของพวกเขา ดูแลเพื่อนกลุ่มนี้ดีมาก นอกจากส่งเสียลูกสาวของลินดาลี กับหงไปเหนียนไปเรียนต่อเมืองนอก 30 ปีก่อนยังเคยเจ้าหงไปเหนียนเรียนกฎหมาย ทีนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงช่วยโจวถิงกวง เด็กกำพร้ากลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่หลายปีนี้คงจะช่วยเหลืออุ้มชูกัน ทั้งดึงทั้งดันกันเป็นใหญ่ ไปตรวจสอบฟู่เทียนเย่า ปี้หยงเจียน ลินดาลี กับหงไปเหนียนสืบให้รู้ว่าพวกเขารับสินบนจากกรุ๊ปถิงหุยหรือเปล่า รับทราบ คุณพ่อครับ ดูสิ ที่แท้โทมินถอนทุนจากโปรเจกต์ X นานแล้ว
โปรเจกต์ X เคยเป็นโปรเจกต์พัฒนาขนาดใหญ่ แต่เนื่องจากที่ดินผืนนั้นเป็นที่อนุรักษ์ป่าไม้มีการเปลี่ยนแปลงถูหมินก็เลยถอนทุนไปเมื่อ4 เดือนก่อน แต่เจ้าชายซาอุที่ลงทุนด้วยล่ะ ก็สนับสนุนโปรเจกต์นี้นี่ เจ้า นะ ชายซาอุคนนี้ไม่มีอำนาจอย่างที่เราคิดไว้ อาระเบียใช้ระบบ1 ผัวหลายเมีย ลูกชายของกษัตริย์เป็นเจ้าชาย ลูกชายของเจ้าชายเขาเรียกเจ้าชาย เจ้าชายแบบนี้ ที่ซาอุมี 5,000 กว่าคน ผมยังสืบรู้ว่าเจ้าชายคนนี้เป็นญาติห่างๆของเชื้อพระวงศ์ แล้วบริษัทก่อสร้างรายใหญ่อีก2 รายล่ะเขาว่ายังไงบ้าง ถูหมินยกคนบริษัทต่างชาติให้เชื้อพระวงศ์กับพวกเจ้าหน้าที่ สรุปมีแค่ชื่อ แต่ไม่มีอำนาจ อีกอย่าง พวกเขาไม่เคยรู้การบริหารบริษัทเลย นี่นางตัวแสบกล้าหลอกฉัน ถ้าเขาหลอกให้เราลงทุนโปรเจกต์ X ได้จริง ๆ เขาไม่เพียงให้เจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์ได้กำไรแถมยังผูกมิตรกันแน่นยิ่งขึ้น และอีกด้านหนึ่งจะทำให้เราขาดทุน เสียหายยับเยินไม่นี่แสบจริง แล้วก็วันนี้ผมจะไปดูงานที่ฟิลิปปินส์ผมสงสัยว่าเขาส่งคนมาขโมยพาสปอร์ต สุดท้ายน้องเล็กไปคนเดียว น้องทำงานไม่รอบคอบ ไม่รู้จักส่วนบริหาร ทั้งหมดนี้เป็นแผนของถูหมิน ๆ ติดต่อคุณชายหรือยัง ครับก็บอกว่าได้คุยกับดีบิวที่ฟิลิปปินส์แล้ว เขาว่าถูหมินพอถอนทุนจากโปรเจกต์ S เอาเงินลงทุนไปที่โปรเจกต์เกาะเอริโดเพื่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวครบวงจรรัฐบาลท้องถิ่นให้ความร่วมมือสนับสนุนเขาเต็มที่อีกอย่าง คุณชายบอกว่าโปรเจกต์เกาะเอริโดเป็นเค้กก้อนที่ใหญ่มาก ฉันจะให้มันขายเค้กในป่าออกมาให้หมด ไม่ว่าต้องทำยังไง ต้องแย่งโปรเจกต์เกาะเอลนิโดมา คุณพ่อครับ แล้วโปรเจกต์หลงเฉิงล่ะครับ แม่นั่นอยากได้ถนนหมายเลข 10 นัก ก็ให้มันเอาไป เราจะซื้อเลข 38 ถึง 60 ถนนมู่เหมียนที่อยู่ข้างๆ ย้ายศูนย์การค้าโรงแรมพิพิธภัณฑ์มาตรงนี้ให้หมดแทนถนนหมายเลข เป็นแผนที่ดีมาก ไม่เพียงขยายกว้างขึ้นแถมยังดึงลูกค้าทางโน้นได้ด้วย 10 แต่ตอนนี้มีเรื่องต้องจัดการก่อน โทรหาพ่อบุญธรรม ฉันจะทำให้ยายขาเป๋นั่นขาหักอีกข้าง ให้มันนั่งวีลแชร์จนตาย เธอทำแบบนั้นทำไม ดูไม่ว่าเปิดเผยความลับบริษัทมันผิดกฎหมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจเปิดเผยความลับของบริษัท เรื่องธุรกิจฉันไม่รู้และไม่มีสิทธิ์ก้าวไก่าย อีฝันบอกฉันว่า พี่แอบดูหนังสือประมูลของเขา ให้คนขโมยพาสปอร์ตอีฝัน มันก็ผิดกฎหมายเหมือนกัน ฉันไม่สนว่าจัวอีฝันพูดอะไรกับเธอ เอาเป็นว่าอยู่ห่างๆไว้ เขาไม่ได้จริงใจกับเธอ พี่รู้ได้ยังไงว่าอีฝันไม่ได้จริงใจกับฉัน เขายุให้เธอทำผิดกฎหมายแบบนี้เหรอจริงใจกับเธอ เขาหลอกใช้เธออยู่ ฉันไม่เข้าใจ พี่บอกว่าอีฝันหลอกใช้ฉัน แต่อีฝันบอกว่าพี่หลอกใช้ฉัน ฉันมีอะไรให้พวกพี่หลอกใช้นักเหรอ ฉันแค่อยากบอกว่า ตอนที่พวกพี่ทำธุรกิจอย่าทำร้ายกันและกันได้ไหม ฉันไม่ได้ทำร้ายอีฝัน เธอรู้ไหมว่าเมื่อก่อนจัวถิงกวงทำเรื่องชั่วไว้เท่าไหร่ ที่จริงแล้วเขา เขาทำเรื่องอะไรเหรอ เรื่องชั่วร้ายอะไรเหรอคะ เรื่องนี้ไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดไว้ ที่ฉันไม่บอกเธอ เพราะฉันไม่อยากให้เธอเดือดร้อน ไม่อยากดึงเธอมาพัวพัน พี่จือซิน ถ้าพี่ยังเห็นฉันเป็นน้องสาว พี่บอกฉันเถอะ พี่ให้ฉันช่วยแบ่งเบาเถอะนะพี่ ถ้าเธอเห็นฉันเป็นพี่สาว ไปจากจัวอีฝันซะ
หยุดนะ พี่จูซีนเป็นไงบ้าง ฉันไม่เป็นไร ไปเดี๋ยว เจ๊ฉิง เจ๊ฉิง คุณถูหมอเช็คร่างกายเชิงลึกกับเอ็กซเรย์ให้แล้วนะครับ เพราะว่านอกจากแผลภายนอกแล้วไม่เป็นอะไรเลย กลับไปพักที่บ้านได้ครับ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้าง หมอว่าไงคะ ไม่เป็นไร เป็นตัวโรงพยาบาลเอกชนดีไหม ไม่จำเป็น ศีรษะถูกตีอย่างรุนแรง เลือดหยุดไหลแล้วก็จริง แต่แกนสมองเสียหายอย่างรุนแรง ต่อไปนี้จะฟื้นได้ไหม ขึ้นอยู่ที่ตัวเขาเอง ที่เรียกประชุมวันนี้ เพราะมีข่าวแจ้งให้ทุกคนทราบ ทางกรุ๊ปถิงหุยของเราจะไม่ร่วมมือทำโปรเจกต์หลงเฉิงกับกรุ๊ปเจ้าเฉียงแล้ว แต่ผมรับรองว่างานในมือของพวกคุณไม่ได้รับผลกระทบแน่ให้ทุกคนทำงาน จัวอีฟัน ฉันมีเรื่องจะพูดด้วย เอาตรงพาทุกคนไปพักเบรก10 นาที ค่ะ ทุกคนตามผมมานะครับ ไปค่ะ กินกาแฟดีกว่า ใช่ง่วงพอดีเลย ทำไมนายทำกับเจฉิงแบบนี้ พวกนายแค้นฉันก็ส่งคนมาเล่นงานฉันสิ แต่ทำไมถึงดึงเจียฉิงมาเกี่ยวข้องด้วย สั่งให้ขโมยความลับทางธุรกิจให้เธอทำผิดกฎหมาย นายรู้ไหมตอนนี้เธอนอนอยู่โรงพยาบาล ไม่รู้ว่าจะฟื้นได้หรือเปล่า เรื่องทั้งหมดก็เพราะเธอ ถ้าเธอไม่เล่นงานครอบครัวฉันเหตุการณ์จะไม่เป็นอย่างวันนี้ เจียฉิงถูกเธอทำร้ายทางอ้อม นายจะโง่ดักดานปกป้องพ่อนาย ฉันไม่สนหรอกนะ แต่นายรู้ว่าเจฉิงรักนายมากแค่ไหน และทำไมยังทำกับเขาอีก นายเป็นคนหรือเปล่า ฉันแค่เอาอย่างเธอ เธอใช้แผนอะไรกับฉัน หลอกใช้ฉันยังไง ฉันจำไม่เคยลืม รู้ไหมอะไรคือผลกรรม ก็นี่ไง ยังมีหน้ามาถามฉันว่าทำไมถึงใจร้ายหลอกใช้เจียฉิงจำไม่ได้เหรือว่าเธอเคยบอกฉันว่า ฉันกับเธอเป็นคนประเภทเดียวกัน ถ้าเจียฉิงรู้ว่านายเป็นคนแบบนี้แล้วก็ เขาต้องเสียใจมากแน่ เขาฟื้นแล้วอย่าลืมบอกฉันด้วย ฉันจะบอกให้ สักวันหนึ่งนายต้องชดใช้ ฉันทำตามที่บอสสั่งแล้วค่ะ ย้ายเจฉิงไปโรงพยาบาลเอกชน และหาหมอที่เก่งที่สุด คอยดูแลเขาค่ะ คอนเฟิร์มแล้วค่ะ จูถิงกวงจะไม่ลงทุนโปรเจกต์ X ยกเลิกประชุมโปรเจกต์ X ทั้งหมดด้วยค่ะ เขารู้แล้วว่าโปรเจกต์ S เป็นกลลวง แล้วก็เขาจะไม่ร่วมมือโปรเจกต์หลงเฉิงกับเราอีก เขาน่าจะใช้เลขที่ 38-60 ถนนมู่เหมียน มาแทนที่ถนนหมายเลข 10 โปรเจกต์เดิมค่ะ ถ้าฉันเดาไม่ผิด ถนนมู่เหมียนอยู่ในโซนหลงเฉิง ต่อให้ไม่มีถนนหมายเลข10 จัวถิงกวง ก็ยังทำโปรเจกต์หลงเฉิงได้อยู่ดีค่ะ ฉันคิดไว้แล้ว 7 ปีก่อนฉันมาฮ่องกง ก็รู้แล้วว่ารัฐบาลจัดสรรโซนหลงเฉิง อยู่ในแบบแปลนพัฒนา ตอนนั้นฉันนึกไว้แล้วว่าจัวถิงกวง ต้องล็อกเป้าโซนหลงเฉิงแน่ ถ้าอย่างนั้นเราควรทำยังไงต่อคะ บอสครับ คุณชิวมาแล้ว บอสคะ ท่านนี้ก็คือคนที่เคยแนะนำนักวิเคราะห์โปรเจกต์อสังหาของเอเชีย คุณชิวค่ะ สวัสดีค่ะคุณชิว สวัส เชิ ดี ญ ค นั่ รั ง บ คุณถู หลังจากที่ผมศึกษาเชิงลึกแล้ว โปรเจกต์เกาะเอลดิโด โปรเจกต์นี้ไม่มีความมั่นคง
รัฐบาลฟิลิปปินส์มีรายงานตรวจสภาพพื้นดิน ระบุว่าพื้นดินของเกาะเอลนิโดไม่เหมาะที่จะทำแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่ ถ้าฝืนพัฒนาต่อไป ทุนที่เคยตั้งเอาไว้จะเพิ่มขึ้นอีกมาก ราคาประเมินก็จะต่ำลง แนะนำให้คุณถูพิจารณาดี เข้าใจแล้วค่ะ วันนี้ โทรไปหาดีบิวเลื่อนเซ็นสัญญาไปก่อน คุณเก่งเหลือเกิน คุณทำให้เขาลังเลโปรเจกต์เกาะเอลนิโดได้ยังไง คุณชิวครับ ๆ ไม่ต้องห่วงสบายมาก ฉันกำลังจะ เกลี้ยกล่อมเจ้าหน้าที่ของโปรเจกต์เอลนิโดจะรับการลงทุนของพวกคุณเท่านั้นนะคะ ขอบคุณดีบิวไว้ติดต่อกัน ดีบิวดึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฟิลิปปินส์ต่อไปโปรเจกต์เกาะเอลนิโดยกให้กรุ๊ปถิงหุยลงทุน เยี่ยม เยี่ยม นี่ โอ้โหสองพ่อลูกคุยอะไรกันหัวเราะดังเชียวเฮ้ยลูกน้องฉันทำงานพลาด เดี๋ยวจัดการให้ใหม่ ไม่สำคัญแล้วยายขาเป๋นั่นแพ้เราไปแล้ว แต่เขายังไม่รู้ตัว เสียถิงสุดยอดจริง ๆ เลย ชนะอีกแล้ว ในกลุ่มของพวกเราเสียเก่งกว่าใครทุกคน ไม่ต้องสงสัยเลย ฉันก็เคยคิดนะแต่เท่าที่คิดดู ในกลุ่มพวกเรา คนที่เก่งที่สุดอาจจะเป็นนาย เป็นไปได้ยังไง ไม่มีเสียก็ไม่มีฉัน ชาตินี้ใช้หนี่ไม่หมด หวังว่าฉันจะดูคนไม่ผิด ฉันชอบพูดว่าเป็นพี่น้องกันตายแทนกันได้ ในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกัน สามัคคีสำคัญที่สุดไหนว่าจริงไหม ฉันกับเสียเพื่อนกันตลอดไป จัดการคนทรยศซะ ฉันไม่อยากเห็นหน้ามันอีก จี้หมิงเหรอน ายเป็นรุ่นพี่ ให้นายเป็นคนจัดการ เหมาะสมที่สุดแล้ว ไม่ต้องห่วง ผมจัดการให้ได้ มีอะไร จัวทิ้งกวงให้ฉันฆ่านาย คิดไว้แล้ว ลงมือเลยสิ เอาไว้ป้องกันตัว ยังไงเนี่ย ตอนนี้นายมีอันตราย ฉันอยากให้นายช่วยเล่นละครตบตาจัวถิงกวง ฉันหาที่ไว้ให้นายหลบชั่วคราวแล้ว และฉันจะประกาศทางสื่อว่านายตกเขาตาย ทำไมฉันต้องเชื่อพี่ ฉันไม่รู้พวกพี่ล้มหัวกันแกล้งฉันหรือเปล่า เพราะฐานะของฉันเหมือนนาย ฉันก็เป็นสาย นี่ อยากให้ช่วยหน่อย เอาหลักฐานมาให้ที ได้ไม่มีปัญหา ผู้บัญชาการปี้ ที่ผ่านมาผู้เทียนเย่าช่วยจัวถิงกวงทำเรื่องชั่วมากมาย เขาสั่งให้ฉันขโมยหลักฐานเหนื่อยก็หน่อยนะ บ๊ายบายครับ หลังจากนั้นจัวถิงกวงจะให้เงินก้อนใหญ่ฉันเป็นค่าตอบแทน ใน USB มีหลักฐานความผิดที่ฉันสะสมไว้นานมาก เยอะกว่าที่นายหาได้ซะอีก พี่ให้ฉันทำไม เขาเริ่มสงสัยฉัน เอาไปให้ผู้ติดต่อของนายไว้เลย
รู้ไหมทำไม ฉันถึงส่งนักฆ่าตามเขาไป คุณพ่อกลัวว่าเขาจะใจอ่อน ไม่อยากลงมือ ตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันไม่ได้จะให้เขาฆ่าคนเอง ฉันแค่ให้โอกาสเขาเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเขายังเข้าข้างฉัน เขาต้องฆ่าเหวยจี้หมิงแน่ก่อนที่เขาจะลงมือ นักฆ่าที่ยิงปืนแทนเขาเอง ฉันไม่ปล่อยให้เขาเดือดร้อนแน่ แต่ตอนที่เขาเห็นนักฆ่ามา เหยียบคันเร่งเพื่อช่วยเหวยจี้หมิง เขาเลือกที่จะหักหลังฉัน เขาไม่มีโอกาสหักหลังคุณพ่อแล้ว คุณพ่อไม่ต้องกังวลแล้วครับ ฉันไม่เคยผิดต่อเขาเลย เขาเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ถึงยอมปล่อยคนที่เล่นงานฉัน เขารู้เรื่องของเรามากไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะแทงข้างหลังฉันเมื่อไหร่ ครั้งแรกที่ฉันเจอเขายังไม่ถึง10 ขวบ นอนข้างถนนไม่ได้ใส่รองเท้า เขาบอกฉันว่าอดข้าวมา3 วันแล้วก็ไอ้ปากขอข้าวกิน ฉันขโมยข้าวกล่องมาแบ่งเขาคนละครึ่ง ในบรรดาพี่น้อง นอกจากพ่อบุญธรรมฉันไว้ใจเขามากที่สุด ฉันลงทุนที่ตัวเขาหลายปี ส่งไปเป็นตำรวจ ช่วยให้เลื่อนขั้น ฉันคิดว่าตัวเองปั้นคนได้สำเร็จ ช่วยขอทานเอาไว้ที่ไหนได้เล่งหมาจนอ้วนมาแหวงกัดฉัน คุณพ่อเสียใจหรือเปล่าที่ฆ่าเขา ไม่เลย ฉันไม่เคยเสียใจ คุณพ่อเรื่องนี้ต้องจัดการให้สะอาดหมดจด พ่อบุญธรรมจะจัดการศพให้เอง เขาจะเป็นธุระทั้งหมดให้ทำให้เรื่องนี้เป็นแค่อุบัติเหตุ คุณพ่อครับ คุณพ่อยังมีผม ผมจะอยู่เคียงข้างคุณพ่อตลอดไป球場上那可愛片段，突然又已1年，期望再會面舊朋友。就算心永未遙遠，但這刻渴望見，即使重聚再短，時光可變，世界可變，人情亦許多都變遷，有共情不變，那種真找不到缺點。你我再次相見，隨年和月傷心雖耗損，有共情從難扭轉，心內那熱戀仍是純真美。